แกงเผ็ดเป็ดย่างรสเลิศเริ่มจากผัดพริกแกงเผ็ดกับหัวกะทิให้แตกมันสีแดงสวยกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยครับใส่เป็ดย่างหนังบางกรอบหั่นชิ้นโตๆลงไปผัดให้เข้าเนื้อเคล็ดลับคือต้องใช้เป็ดย่างที่ย่างมาจนหอมกรุ่นแบบนี้ครับเติมหางกะทิแล้วใส่ผลไม้รสเปรี้ยวหวานทั้งสับปะรดมะเขือชินีและลิ้นจี่เพิ่มความฉ่ำวาวให้น้ำแกงครับปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลาให้ได้รสชาติเผ็ดเค็มนำหวานตามปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกและใบโหระพาครับเสร็จแล้วครับแกงเผ็ดเป็ดย่างเนื้อนุ่มรสชาติกลมกล่อมหอมหวานผลไม้ทานกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็ฟินสุดๆครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ